Highlight for this episode เคยหนักด้วยมึงถามว่าใครไม่เคยไม่คนอื่นเขาอาจจะไม่เคยนี่เป็นเรื่องปกติกินข่าวด้วยเชื่อได้บอกว่าแต่เราไม่เคยทดลองจริงไหมมีมังกรจริงไหมเฮ้ยFuck boy for life มันอะไรกันวะมาขอใหญ่กว่านี้ We are going to do pillow challenge. Yes โอเคกฎของเกมนี้ก็คือเราจะเอาหมอนตีคนที่เรารู้สึกว่าคำถามต่อไปนี้ตรงกับคนคนนั้นมากที่สุด Ready? Yes Yes ทุกคน พี่จะบอกว่าเป็นห่วงโปรดิวเซอร์ของเราพูดภาษาไทยพูดภาษาอังกฤษว่าหมดละ แล้วเขาเป็นจีนด้วยพูดจีนหน่อยดิให้มันคุ้มไปเลยคำถามแรกใครในนี้เคยหลงรักฟักบอยมาก่อนตีตัวเองทุกคนมึงควรตีตัวเองแรงๆทุกคนใจเย็น ใครในนี้รู้สึกว่าฟักบอยมีเสน่ห์น่าดึงดูด แมน สุดท้ายมันจะเป็นเกมตีตัวเองวะ หรือตีคนอื่นดีกว่าก่อนที่เกมขึ้นน่ะมาปางบอกว่าฟักบอยพวกเราเคยเจอหรือเปล่าหรือพวกเราไปฟักเขาโอเวอร์อะแต่ฟักเขาโอเวอร์ไม่ได้ไปฟักแฟลเขานะฟักเขาโอเวอร์คือแบบไปทำเขาแบบเฮ้ยเรามีใครที่แสบขนาดนี้ใครในนี้ตอนนี้อยากจะคบคนนี้มากกว่า I'm good guy now I got good guy right now so ใครในนี้เคยอกหักจากฟักบอยมาก่อนโอ้ก็อะไรไม่มาฟังเคยได้หรอเคยหนักด้วยมึงร้องไห้ไหมโอ้โหมากกว่าร้องไห้ทุกคนเลยน้ำตาใช่ถั่วขาวขอเราน้ำตาหัวหนอคืออะไรวะเฮ้ยอีกจะพูดอีเลเวลใหม่มันไม่ลงนะหน่ออะไรหน่ออยู่ตรงนี้หน่อแรกอะเขาอยู่ตรงนี้นี่คือหน่อควายก็เหมือนกันนะก็ไม่ต่างนะนักวิทยาศาสตร์บอกว่าการที่ผู้หญิงจะชอบผู้ชาย look bad boy เนี่ยกฎของธรรมชาติก็มีส่วนทำให้เกิดขึ้นเช่นนั้นเพราะในระหว่างที่ผู้หญิงอยู่ในช่วงตกไข่ฮอร์โมนจะทำให้ผู้หญิงอยากมองผู้ชายที่มีลักษณะเป็นผู้นำเพื่อที่จะมาเป็นพ่อของลูกและมีความดึงดูดความน่าสนใจอีกทั้งยังมีเสน่ห์และดื้อรั้นซึ่งนั่นก็เป็นลักษณะเด่นของ bad boys ใครในนี้มีสิทธิ์ที่จะเป็นคนหักอกฟักบอยได้มากที่สุด โอ้โห everyone man บ้าอื่นถามว่าใครไม่เคยไม่คนอื่นเขาอาจจะไม่เคยนี่มันเป็นเรื่องปกติจุ๊บต่อไปใครในนี้ถ้าเกิดเป็นผู้ชายจะมีโอกาสเป็นฟักบอยได้มากที่สุดเอ้ากูเหรอพวกมึงด้วยแต่ว่ามะปรางเป็นอีกแบบนึงจะกูแบบบอยยูบิถ้าจะให้เป็นผู้ชายอ่ะตีมันพร้อมกันเลย1 2 3แล้วมึงอ่ะเดี๋ยวเราติช่าไม่โดนเลยเหรอกูไม่ขนาดนั้นไม่ติช่าก็จริงๆก็โดนนะถ้าเกิดเป็นผู้ชายไงก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นไม่ได้แย่เลย3 คนนั่งตรงเนี้ยไม่แย่เลยโอ้ถ้าเป็นผู้ชายนี่ขบมาบ้าอ่ะทุกคนคือผู้ชายนี่คือโดนด่าแบบคนที่จะมาวันเนี้ยเดี๋ยวขอโทษทีขอโทษนะคะตอนที่ทำงานอยู่ค่ะถ้าเกิดเป็นผู้ชายให้ analyze ไปทีละคนว่าเธอจะเป็นผู้ชายวันแบบไหนเริ่มใครก่อนเลือกคนหนึ่งก่อนห้ามคอมเมนต์ตัวเองให้เพื่อนคอมเมนต์เอาฟังก่อนจะเป็นผู้ชายแบบมานิ่งๆอ่ะเย็นชาแล้วแบบว่าเขาไม่ถึงผู้หญิงมาแล้วติดหล่อเห็นแต่ไกลสง่าความแบบลึกลับน่าค้นหาใช่แล้วผู้หญิงทุกคนจะมีฟีลเหมือนกับว่าอยากรู้จักคนนี้อยากได้เขามาแบบเป็นคู่ครองอยากให้เขามาเป็นแบบเจ้าของเนี่ยสุดท้ายผู้หญิงตายเพราะว่ามันบล็อกว่าผู้ชายคนนี้ไม่มีหัวใจแล้วผู้ชายคนนี้นะก็พูดอะไรอีกคือเป็นผู้ชายนะสมมตินะผู้ชายคือเจอวันนี้เปลี่ยนพรุ่งนี้เลยนะผู้ชายคนนี้จะไม่อยู่นานเย็นชาบางครั้งอ่ะเหมือนกับจะเข้าถึงแล้วก็ไม่เข้าสักทีก็เลยเป็นฟิลแบดบอยใช่ไหมแบดเลยเธอน่าสงสารจังเลยอะสงสารผู้หญิงเนาะเราคิดว่าถ้าพวกเราเป็นผู้ชายผู้หญิงจะต้องเจอกับอะไรบ้างพูดได้เราที่ความดีหลงเหลือเลยอะจุกกู้เหรอถ้าเป็นผู้ชายเป็นคนที่แบบว่าถ้าเกิดมีน้องสาวจะไม่อยากเจออะจะแบบต้องระวังคนนี้คือ be careful คงโคตรจีบแบบเฟลิร์ต
มันโคตรจะจีบเลยอะมันคือแบบว่า come here baby แบบว่าเห็นจากไกลจากคลับอีกที่หนึ่งอะแล้วเป็นผู้หญิงเวอร์ชันตาดีแล้วเป็นผู้ชายที่แบบว่าต้องการจะล่ากว่านี้มันจะมีแบบว่าฉันอยากได้คนนี้เดินไปเลย ผู้หญิงจะตบกันแน่นอนผู้หญิงจะตบกันแล้วระหว่างที่ผู้หญิงตบกันในคลับอย่างนี้ใช่ปะมันก็จะคุยกับอีกคนนึงแล้วใช่อะไรเหรอ แน่นอนเสียเวลาอะไรไปคุย อันนี้คือเป็นซอบิก bad boy boy หรือว่าอะไรวะเนี่ยหรือว่าเป็นแบบ girl เนี่ยจะมีฟีลลาติโน่นิดนึงปะจีบเลยเนาะ มัน จีบเก่ง มันคงจะจีบเก่ง I love you, bitch. I ain't gonna never stop loving you, bitch. มันจะนั่งฟังแล้วคือตอนแรกๆที่แบบว่าผู้ชายคนนี้แบบอินเลิฟอ่ะเขาจะมีฟีลเหมือนกับนั่งเฝ้าไปรับไปส่งก็ได้เป็นฟีลนี้ทำอะไรให้อ่ะแล้วทุกคนก็จะหลงแบบ how he's for me he's the one for me he only look at me he texts me all the time แล้วเรียกแป๊บเดียวไม่กี่วัน babe ไม่กี่วันแบบ baby beautiful girl อย่างนี้แน่นอนเลยนี่คืออะไรสมมุตินะ ไม่มีความจริงเลย ไม่มีความจริงในนี้เลยนิดเดียวไม่มีความเกี่ยวข้องกับความเป็นตัวตนที่แท้จริงด้วยเลย I'm just kidding คือเราไม่ได้ถามว่าถ้าเกิดเป็นคนดีจะเป็นยังไงนี่คือถ้าเกิดเป็นฟักบอยจะเป็นยังไง แต่ให้พูดถ้าเป็นคนดีเป็นยังไงคิดไม่ออกติช่าบ้างติช่าโหจะเป็นผู้ชายที่มาก แวบเป็นต้นเหรอ จะเป็นผู้ชายที่แบบขี้อ่อยอ่ะที่มันแบบว่าแบบเอ้ย baby what are you doing you beautiful girl แล้วมันจะจ้องผู้หญิงสวยที่สุดแล้วมันจะเดินเข้าไปแบบมีมาดแบบหล่อๆเข้าไปแล้วมันเดินเข้าไปแล้วแบบว่าเต้นลาตินใส่นะเป็นผู้ชายแบบนั้นเป็นผู้ชายแบบนั้น อันนี้คืออะไรมันเป็น ผู้ชายหล่อแล้วแบบว่ามองตาผู้หญิงคนนั้นแล้วรู้ว่าผู้หญิงคนนี้ชอบมันใช่ไหมก็จะเดินเข้าไปแล้วก็เฮ้ย how are you today อารมณ์แบบนี้เป็นอารมณ์แบบแค่แบบอ่อยเราว่าเราจะเป็นสายเต้นสายแบบโปรยเสน่ห์แล้วก็มีฟีลเหมือนกับว่าแต่เราว่าเรามีความแบบบรรทัดฐานแบบ nice นิดนึงอะไรเงี้ยจะแบบว่าทำให้ตัวเองถูกอะเราว่าเราจะเป็นฟีลเหมือนกับว่าบอกแล้วนะก็เตือนแล้วไงหลงรักเองอะไรเงี้ยจะเป็นคนแอสโซในประมาณนั้นอะ ถึงตัวเองก็เป็นไปได้นะ ถ้าเกิดเป็นผู้ชายแล้วจะเป็นชายอย่างนั้นค่อนข้างเยอะเหมือนกับว่าไอ้ก็เตือนอยู่แล้วไงว่าเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วผู้ชายแบบติช่าก็จะกินเงียบ ใช่ของเราผู้หญิงจะไม่ตบกันของเธออะน่าจะเงียบสุดน่าจะแบบ professional สุดผู้หญิงไม่ตบกันเพราะชีวิตจริงผู้ชายก็ไม่ได้ตบกันเพราะไม่รู้กัน อะไรไม่ก็คือบอกของมะปรางอะ professional สุดรถไฟไม่ชนอีจุกุ้งมันจะชนกันเยอะเกินไปคือผู้หญิงตบกันสนั่นตั้งแต่ตลาดไปถึงคลับเลยของเรามีบ้างแต่ไม่เยอะคำถามสุดท้ายเลยถ้าเกิดเธอเป็นผู้ชายสมมุติจริงๆนะเป็นผู้ชายแล้วหล่อเลยอะจะชอบผู้หญิงแบบไหน nice girl of course the bad guys are like a nice girl แล้วก็ break a nice girl เราว่าเราคงมองผู้หญิงอันนี้ไม่ได้จะไม่ดีนะเราคงจะมองผู้หญิงว่าคนนี้น่าแค่ไหนอะระดับนั้นอะ เมื่อกี้พูดแล้วดูจริงมากเลย เรื่องนี้เป็นหนึ่งในเรื่องที่หมันมากหรือเป็นท็อปิกที่แบบเอาประสบการณ์ของพวกเรากับการเจอ fuck boy / bad boy เป็นยังไงของเราก่อนนะ fuck boy ในชีวิตก็เคยเจอคนนู้นคนนี้มาบ้างแต่คนนี้คือไม่ลืมเพราะว่ามันคนนี้คือเป็นลาติโนคนแรกเป็นคนเปิดโลกลาติโนพอมาอยู่ในโลกโมเดลมาเจอลาติโนเรามีความแบบ oh my god เอวมันขนาดนี้เลยเหรอสายตามันขนาดนี้เลยเหรอมันเขาดึงดูดเรามากๆเลยเรามองว่าเขาหล่อเขาฮอตให้ความรู้สึกฮอตหล่อแบบ hot and cold all the time เรารู้อยู่แล้วว่าเขาแบดคือตอนที่มันเริ่มชอบแล้วเขาบอกว่า you shouldn't like me Ticha I'm bad for you I'm bad for you พูดอย่างเงี้ยปุ๊บปฏิชาคือดูผู้ชายที่พูดว่า I'm bad for you ยิ่งชอบอะแบบ don't like me I'm bad for you คือแบบใจเราไปแล้วทำยังไงอะมันให้ไปแล้วอะแล้วเราชอบเขามากมีดราม่าตรงที่ว่าผู้หญิงเยอะเหลือเกินผู้ชายคนนี้คือเขาแบบเป็นความ player อะไรเงี้ยเราไม่ได้แบบคบกันเป็นแฟนที่เราสามารถบอกกันว่าอุ๊ยเธอห้ามคบคนอื่นได้หรือห้ามเจอใครได้แล้วเลยมีฟีลเหมือนกับตอนนั้นเด็กด้วยเนาะก็เลยอยู่ในโหมดเนี้ยนั่นคือแบดของเราที่เราแบบเราชอบเหลือเกินแต่แบบจับไม่อยู่จริงๆผู้ชายคนนี้แบดแล้วพอพูดเรื่องลาติโนเราไปเรื่องอีกคนนึงที่เราเคยเจอคนนี้เรากับมะปรางเจอมะปรางเป็นไงเข้าไปในคลับอะนะผู้หญิงแม้แต่เพื่อนเราทุกคนคือมองแล้วดูรู้เลยโอ้คนนี้ไม่ธรรมดาแล้วมันฮอตด้วยมันสมูทแล้วมันเข้าถึงทุกคนเลยแล้ววันนั้นอะคือจะบอกว่าอันนี้ไม่รู้จกอยู่ได้แค่ไหนหรือว่ามันทำภารกิจของมันอยู่เรากับน้องฟางเลยจะช่วยเพื่อนอีกคนนึงสมมุติชื่อเบลล่าสนใจผู้ชายคนนี้สมมุติชอบเดวิดแล้วเราก็รู้ว่าเบลล่าสนใจเดวิดเรากับมะปรางก็เลยแบบว่าเบลล่าถ้าอยากคุยกับเดวิดไหมเดี๋ยวชงให้เดี๋ยวอะไรกันให้เราก็ไปบอกเดวิดว่าเพื่อนจะไปแนะนำแต่เราไม่ได้แบบไม่สมูทนะบอกว่าเพื่อนฉันชอบเธอเราไม่มีวันพูดอย่างนี้มันเสียฟอร์มผู้หญิงด้วยไง
แต่เพื่อนเราคือหลงไปเลยนะ เพื่อนเราคือหลงใช่ใช่ใช่ แบบโอ้โห เพราะผู้ชายเก่งเกิน ผู้ชายเก่งไปเพื่อนเราคือแบบ แสดงว่าพวกเธอยังดูออก เพื่อนคนนั้นไม่ทันระหว่างนั่งอ่ะผู้ชายอ่ะคุยกับพวกเราทุกคนอ่ะแล้วทำตัวเป็นของกลางอยู่จุกูคือเธอเข้าใจไหมพอเราชงเบลล่าให้เดวิดอย่างเงี้ยคือเบลล่าก็จะเอาเดวิดไปแล้วพวกเราก็จะไม่มีสิทธิ์แตะแล้วไงเราจะมีฟอร์มอยู่ว่าถ้าเกิดเราชงคนนี้เราก็จะออกตัวแต่ผู้ชายคนนี้สามารถโฮผู้หญิงให้อยู่ในโต๊ะเดียวกันให้ไม่มีใครรู้สึกสเปเชียลเกินไปคือทุกคนรู้สึกสเปเชียลทีละนิดแต่ไม่เกินไปที่เราจะออกแล้วเรามองกันกับมะปรางเราแบบว่าคือเก่งมากอ่ะ เราเคยเจอครั้งหนึ่งที่แบบว่าไม่ได้ชอบเขาเท่าไหร่ แต่พอเราไปนั่งคุยกับเขาแล้วรู้สึกแบบโอ้ my god ผู้ชายคนเนี้ย he's gonna hurt me อย่างเงี้ยรู้เลยว่าเราจะอกหักครั้งสำคัญมาก ทำไมมันส่งออร่าอะไรมา คำพูดที่เขาคุยทุกอย่างมันทำให้เราแบบอยากจะรู้มันทำให้เราแบบเป็นบีทขึ้นมาแบบจากปกติที่มันเฉยๆมันแบบ excited แบบอยากรู้อะไรอย่างเงี้ยเป็นคนมีความมั่นใจในตัวเองแบบว่า มั่นใจด้วย ดูดี มั่นใจมากคุณ แล้วก็มีความเป็นคนดีอยู่ด้วยคำถามที่เราถามเขารู้ทันอะแล้วก็ตอบออกมาได้ดีทุกครั้ง เพราะฉะนั้นใครที่เจออยู่หรือกำลังจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเขาบอกไว้ว่ามันเกิดขึ้น once in lifetime เป็นบทเรียนของชีวิตเป็นเหมือนกับพริกที่ต้องกินสักครั้งว่ามันมีเผ็ดร้อนยังไงมันจะได้เรียนรู้เหมือนกับเล่นกับไฟนิดนึงเอามือไปใหญ่ในไฟพอมันร้อนอยู่ก็จะรู้แล้วว่าต้องหลีกเลี่ยงไฟยังไงพูดกันเองให้ผู้หญิงคุยกันเองหรือสอนกันเองอ่ะบางทีมันไม่เห็นภาพที่ชัดเจนเราเชิญคนที่เขาแบบมีประสบการณ์เยอะมาบอกเราไหม อยากรู้ จะดีอะถ้าเราได้อีกมุมหนึ่ง อีกมุมหนึ่งของแบดบอยมาคุยให้เราฟังอ่ะเอาไหม ไปเลย Let's see let's go ฟักบอยในวันนี้ที่เราพูดถึงมันคือทั่วแบงคอกอะ เห็นหน้าเราซื้อเลย เห็นหน้าแล้วซื้อแล้วทุกคนซื้อตาม ใช่มันไม่ได้เป็นใครที่แบบว่ามาจากไหนไม่รู้จักนะรู้จักนะเนี้ย มีข่าวด้วยทำให้ เฮ้ยเขาเคยบอกเราว่ามันคือ dragon เขาบอกเราว่ามันคือมังกรแต่เราไม่เคยทดลองเราไม่รู้อะเชื่อได้บอกว่าแบดที่สุดในที่มีในประเทศไทยแล้ว เดี๋ยวเข้านั่งไหนเนี่ย มันเหมือนกับผู้ชายชั่วผู้หญิงเลวมาเจอกันไม่ถูกเลย ใช่เรามาเป็นไอ้นี่เขาเรียกเป็น contrast เราเป็นคนดีที่นั่งอยู่ตรงนี้ โกหกไม่กลัวบาปเหรอนักศึกษาอะไรเนี่ย ไม่แล้วตำแหน่งคืออะไรฮะ คือ bad boy ที่สุด คือบอย คือ bad boy ก็ว่าหนักแล้วนะ bad boy คืออะไร ที่ฝรั่งเขาคิดกันนะแบดบอยเหมือนกับว่าใครที่เป็นมีความแบดอาจจะเป็นแบบแบดช่วงโสดแบดนู่นแบดนี่แต่ว่ามี relationship ก็เป็น good boy ได้มันไม่จำเป็นว่าต้องแบดเสมอไปแต่มีโมเมนต์ที่แบดแต่บอยอ่ะมันคือ a guy that you over อ่ะคนที่ทำให้เหมือนกับมึงต้องจ่ายเงินค่ารถไฟมาให้เขามาหาเธอเป็นฟีลผู้ชายที่หล่อแต่ทุกอย่างอื่นคือแบบทำให้ขมับหัว ตัวก็ไม่ใช่ฟักบอยดิ ก็นั่นน่ะสิก็เลยมาคุยกัน แต่ว่าบอยเป็นไงคะ ก็ตามคำของมันอะบอยมันก็อาจจะเป็นเหมือนคล้ายๆที่ for it's not good for anything else มันก็ตายตัวเลยเนาะแบบบอยก็เหมือนแบบมันก็ forแต่ไม่ควรจะ fall in love แต่หลายคน fall in love because boy have good dick ไม่งั้นบอยจะแฮปปี้ดิ๊กไม่ได้เลยเหรอ ไม่ bad boy อาจจะได้หรือไม่ได้แต่ bad มันเป็นไลฟ์สไตล์ไงมันมีข้อดีเยอะอะแต่ fuck boy มีดีอยู่อย่างเดียว fuck boy คือไม่มีอะไรดีเลยยกเว้นกระจูนี่จริงๆของฝรั่งมันจะ define อย่างนี้ถ้าเกิด ผู้ดูผิดหวังเหมือนอารมณ์แบบมีประสบกันว่า ฉันเคยเจอฟักบอยแต่ฟักบอยของฉันนั้น โปแล้วจุ๊บ พอแล้วหนึ่งแล้วนะ ชวนสุดยอดของประเทศไทยมาถึงตรงนี้แล้ว เสียเที่ยวไม่ได้อะมาต้องรู้ให้หมดหนึ่งอยากรู้เลย how do you spot a bad / fuck boy ดูยังไงว่าคนนี้ bad คนนี้ต้องระวังคนนี้ต้องแบบยังไงผู้หญิงหน่อยบอกบอกหน่อยดิบอกหน่อยสิพวกเราไม่รู้เลยพวกเราอินโนเซนต์น่ะ เราพร้อมเรียนรู้เลย เมื่อกี้พวกเราก็เล่าไปพวกเราก็เจ็บใจตั้งเยอะเนาะใช่ โอ้ยมันทำอะไรอยู่ตรงนู้นเนี่ยไม่เอาอย่างนี้ก่อนเราจะเล่าทั้งหมดด้วยประสบการณ์ของคนอื่น เพราะตัวเราเองเนี่ย มันเหี้ยเพราะตัวจริงมันแย่ ไม่ใช่ เพราะเราไม่มีประสบการณ์เราไม่รู้ โอเคอ่ะประสบการณ์คนอื่นบอกว่าเป็นประสบการณ์เพื่อนผู้ อันดั ชา บ ย แรกเลยดูเวลาก่อนที่เราทักเขาหา เวลาอะไรยังไง สมมติเราทักก็ไม่หาใครในเวลาทำงานในเป็นกลางวันเป็นตอนเช้าตอนเที่ยงตอนบ่ายมันยังดูโอเคไงเขาไปหาผู้หญิงตอนแบบเที่ยงคืนตี 1 ตี 2เนี่ย อ๋อ
มันดูแบบว่าอยู่ต้องคิดอะไรอยู่ถึงจะทักเข้าหาผู้หญิงในเวลานั้นคืออันนี้ไม่ได้บอกเสมอไปแต่ว่าถ้าเกิดแบบเป็นสปอตเอาประมาณนี้ถ้าเป็นข้อหนึ่งแล้วว่าเวลาเนี่ยมันสำคัญอะแล้วคนถามว่าทำอะไรอยู่ถ้าถามจนช่วงกลางวันหรือตอนเช้ามันจะเป็นแบบนึงแต่ถ้าถามว่าทำอะไรอยู่ตอนตีหนึ่งเนี่ยคือเหมือนกับนอนอยู่แล้วแบบเหงาอยากต้องการซัมบาร์ดี้มาเป็นคัมปานีมาก่อนนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยหุ้ยเมคเซนนะใช่ไม่เพราะเกิดชวนตอนกลางวันก็ต้องไปชวนไปกินข้าวหรือก็ต้องพาคุยถ้าเกิดเป็นผู้ชายไม่ต้องย้ำปล่อยมันไปขอดื่มน้ำแป๊บเดียวขอดื่มน้ำไม่ไหวแล้วเรื่องในวันนี้มันคืออะไรเรื่องอยากออกก็ออกอยากเข้าก็เข้ามันสบายไงมันมาแล้วติดคอนี่ค่ะอะไรติดคอจู่ไม่พาเพื่อนมาบ้านไม่พอคนพาเพื่อนมาบ้านมันก็หยุดสบายอย่างเงี้ยเนี่ยเก่าปีเก่าอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เฮ้ยโอ้ my godเข้าใจแล้วทำไมท็อปเทรนนิ่งใน Twitter บ่อยๆนะเราเนี่ยYes right in my heart ข้อต่อไปนะครับการชวนไปเจอหรืออะไรเงี้ยมันสำคัญเหมือนกันก็คงจะเป็นเวลาใช่ป่ะใช่ไหมแบบเวลาแบบถามว่าวันนี้ออกปะมันจะเป็นกลางคืนใช่ป่ะ ถ้าสมมติเราจะชวนใครไปกินข้าวกลางวันหรืออะไรเงี้ยเราอยากทำความรู้จักมันก็อาจจะชวนไปแบบกินข้าวกลางวันไหมหรืออะไรเงี้ยแต่การที่ถามใครว่าวันนี้ออกปะวันนี้ออกหรือเปล่าเพื่อนจะเป็นอย่างนี้เปล่าอะไรเงี้ยเจอกลางคืนแล้วทำอะไรอ่ะทำไมต้องเจอกันคืนอ่ะทำไมมันน่ากลัวยังไงถามจุกกู้เดี๋ยวจุกกู้เนี่ยตอนที่พูดเมื่อกี้ผมอยากให้ย้อนกลับไปแล้วก็ซูมที่หน้าจุกกู้ตอนที่บอกว่าเจตนาตอนที่ถามว่าคืนนี้ออกปะจุกกู้เฮ้ยมันคือฉันใช่ป่ะจุกกู้แล้วในกรณีที่อยู่ไปเจอเขาครั้งแรกก่อนที่จะมาขอไลน์หรือขอคอนแทคอะแล้วจะสปอตแบดบอยยังไงถ้าเกิดเราเจอซึ่งหน้าเหมือนกับเราไม่ได้เคยมีคอนแทคกันมาก่อนเราว่าอันดับแรกเลยที่แบบแบดบอยเขาจะเป็นผู้ชายมีความมั่นใจในตัวเองสูงอะคืออารมณ์แบบว่าถ้าอยู่ไม่ชอบอะไม่เป็นไรเราไม่สนใจอะมันจะไม่ได้มีฟิลแบบว่าเฮ้ยเราจะเสียความมั่นใจสมมติว่าเราชอบผู้หญิงคนนี้แล้วเขาไม่ชอบเราจะทำทุกอย่างให้เขาชอบเราเพราะถ้าเขาคือมันต้อง move on fast อะผู้หญิงชอบด้วยนะการเป็นแบบเนี้ยใช่มันเหมือนกับมันยิ่งเข้าหาใช่เราอาจจะเป็นฝ่ายเข้าหาแต่ว่าไม่ตามคือฝ่ายเข้าหาให้เขารู้ว่าสุดยอดเลยไม่ตามเข้าหาแต่ไม่ตามจะบอกว่าเราทั้งสองคนเนี่ยเคยคุยเรื่องนี้ยังไม่เคยเอากันเลยนะใช่เราเพื่อนกันเราจะไม่เอากันใช่แต่เราเคยคุยกันเรื่องนี้ตั้งแต่วันแรกเลยนะแต่ว่าอันนี้มันไม่เหมือนกันมันเป็นไวบ์จริงใช่อองตวนกับติช่าเวลาคุยกันนะโอ้ไม่ต้องพูดละจบตัวนี้แหละไม่ต้องไปต่อไม่ทันไม่อันนี้คือแค่จะพูดนะว่าสำหรับผู้ชายถ้ามีผู้ชายดูอยู่มาอาจจะเป็นความเท่หรือความที่แบบผู้ชายอะอารมณ์ผู้ชายที่รู้สึกว่าโหแม่เราแบบเหมือนเราสะสมประสบการณ์เราแบบมีสกอร์เยอะแต่จริงๆอะพอโตอายุนึงเราจะรู้เลยว่าเฮ้ยมันไม่เท่เลยว่ะเพราะสุดท้ายมันคือภาพที่เป็นแบบนี้แล้วคนเขาทำไมเพื่อนอันตวนเปลี่ยนนะเขากำลังหมายถึงตัวเองอยู่เขาบอกเขาเปลี่ยนไอเรื่องไม่ดีอะเอาไปเพื่อนไอเรื่องเปลี่ยนเอาตัวเองคืออันนี้เป็นฟีลบอกว่ายูจะบอกผู้หญิงไงที่คนที่เคยมีประสบการณ์เจอแบดบอยหรือคนที่กำลังซัฟเฟอร์อยู่อะไรเงี้ยแรกผู้หญิงมักจะคิดว่าเราจะเปลี่ยนเขาได้เอาความคิดนี้ออกเลยเขาจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนมันอยู่ที่ตัวเขาเคยเป็นแบบนี้แต่ฉันมั่นใจเลยฉันจะเปลี่ยนเขาได้แล้ววันนึงถ้าเขาไม่เปลี่ยนก็จะกลับกลายเป็นโทษตัวเองว่าเราทำให้เขาเปลี่ยนไม่ได้จริงๆมันไม่ได้ผิดอยู่ที่ตัวเองมันผิดที่เขาแล้วคนที่เคยเจอมาอยากให้ move on ยังไงหรือเป็นแบบให้กำลังใจยังไงก็ให้กำลังใจนะครับคนที่เคยเจอประสบการณ์ไม่ดีแล้วก็สุดท้ายอย่างที่บอกให้รักตัวเองอย่าไปรักเขาจนเราไม่รักตัวเองคือเขาเป็นแบบไหนเป็นเรื่องของเขาให้รักตัวเองมากๆโอ้หล่อเลยเนาะโอ้โหหล่อปรบมือให้ตัวหน่อยเร็วแล้วพบกันใหม่ใน EP ต่อไปต้องอย่างนี้สิมันต้องอย่างนี้สิจะกูไม่ได้แดกหรอกก็ขอบคุณมากนะตัวนี้รู้สึกว่า insightful มากสำหรับผู้หญิงที่ดูหรือผู้ชายที่ดูอยู่อาจจะแบบได้อะไรจากตรงนี้มากเลยเพราะพวกเราผู้หญิงคุยกันเองมันก็อีกฟีลนึงไงพอผู้ชายมาพูดเองมันเหมือนกับ yes จริงๆเลยฟันธงแต่ก็อย่างที่บอกครับว่าก็ให้เก็บไว้เป็นเรียกว่าเป็นความรู้ไม่ได้ชี้นำหรือแนะนำให้ใครได้ไปทำตามเรื่องอย่างเงี้ยแต่เก็บไว้เป็นประสบการณ์เผื่อเอาไปป้องกันตัวเองได้นะครับป้องกันตัวเองอย่างกับเป็นคาราเต้เนี่ยไม่ก็ป้องกันใจตัวเองไงป้องกันใจตัวเองใช่งั้นวันนี้นะคะก็เหมือนกับว่าบทสรุปของเราง่ายๆก็คือเหมือนกับว่า bad boy good boy bad girl good girl เนี่ยมันก็มีอยู่ในโลกนี่แหละก็คือถ้าเกิดเราระวังตัวได้ก็ดีหรือเราอาจจะเป็นคนนั้นเราอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้เราจะเป็นคนนั้นอยู่ก็ได้แต่ว่าก่อนจะไปเนี่ยจบแบบนี้ธรรมดาไปหรือว่าอยากรู้เรื่องราวมากกว่านี้มันไม่พอต้องทำยังไงคะ
เดี๋ยวอย่างนี้ฮะก็ใครมีประสบการณ์อะไรโอ้โหเหมือนเป็นเจ้าของช่องเลยใครมีประสบการณ์ยังไงก็คอมเมนต์มาด้านล่างเดี๋ยวติช่าเนี่ยเขาจะเข้าไปอ่านนะครับแล้วก็อาจจะมีเข้าไปตอบด้วยครับว่าเล่าประสบการณ์ตัวเองหรือมีคำถามอะไรก็ลองถามมันไปเลย ใช่เล่าประสบการณ์แบบแบดเกิร์ลแบดบอยมาแบดที่สุดยังไง แล้วเรื่องที่ติช่าชอบถูกใจเนี่ยแจกของรางวัลอีกแล้วนะ เป็น ถุงยาง มารายการอะไรกันครับเนี่ยเอางี้ฮะฝากกดไลค์แล้วก็กดซับด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ใน EP กด ต่อไป ซับเดี๋ยวนี้ได้เลยไหมคะกดซับหน่อยนะคะ กดซับไปเลย กดซับแล้วก็คอมเมนต์นะคะอยากฟังเรื่องราวมากๆเลยค่ะสำหรับวันนี้บายจริงไหมมีมังกรอ่ะจริงไหม ฮะ เฮ้ย ถ้าเราเป็นผู้ชายนะ ขอบ จะฟักทุกวันเลย อูเปลี่ยนทุกคนด้วย คนละวันเตรียมตัวให้ดีอ่ะให้เป็นผู้ชาย จริงไหมมีมังกรอ่ะจริงไหม ฮะ เฮ้ย เราเป็นเพื่อนกันอยู่จะไม่มี อยากรู้ไงอยากรู้เฉยๆว่า yes or no is it a dragon คือเขาบอกว่าปล่อยให้ตำนานเป็นตำนาน โอ้โหจบกันปะ โอเค